เอาแล้วครับก็กลับสวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาเป้บีนเคกันอีกแล้วนะครับผมโดยการซื้อสติกเกอร์ MV ใหม่ที่ชื่อว่าวันแรกนะครับผมเดี๋ยวลองมาฟังเสียงแต่ละคนกันฮัลโหล ฮัลโหล thank you โอ้ยหาไม่ไหวแล้วเหนื่อยจังเลยก็ประมาณนี้นะของมันต้องมีซื้อหิวแล้วอ่ะ จุนะลาก่อย Happy birthday Oh my god Oh my god หนูไม่มีเงินแล้วงอนแล้วนะโอเคก็ประมาณนี้นะโอเครออะไรสิครับ Let's go ซื้อได้แล้วโอเคได้แล้วโอเคนะครับเราก็เปย์บินเคเป็นที่เรียบร้อยฮะอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมบ๊ายบาย